ลิปนี้นกกรงหัวจุกลายไทยเสียงนกกรงหัวจุกมันกริกไม่ร้องน่าจะดีกว่านะครับทุกคนขอบคุณสำหรับคำขอกันมานะครับให้โกโยวาดนกกรงหัวจุกนะครับดูกันเลยว่าลักษณะของนกกรงหัวจุกในรูปแบบของลายไทยจะออกมาลักษณะแบบไหนสวยถูกใจยังไงก็คอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่ร่วมกันให้ครูโยวาดหลากหลายมากเลยครับตอนนี้การบ้านครูโยเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ถูกใจกันเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวครูโยจะทำคลิปดีๆแล้วก็หาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมจะได้ไม่เบื่อกันนะครับคลิปนี้นกกรงหัวจุกครับเป็นไงบ้างครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ